ด็กผู้หญิงคนนี้ไปที่ร้านขายนกแห่งหนึ่งและพบกับนกที่เธอทำหายไปนานถึง2 เดือนเธอถึงกับร้องให้ออกมาทันทีเธอเชื่อมั่นว่านี่คือนกตัวเดียวกับของเธออย่างแน่นอนแต่แม่ของเธอกลับบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามเด็กหญิงยังคงยืนยันอย่างหนักแน่นว่านี่คือนกตัวเดิมจริงๆจากนั้นแม่จึงลองสอบถามเจ้าของร้านและได้รู้ว่านกตัวนี้ก็ถูกพบเมื่อ2 เดือนก่อนเช่นกันในที่สุดแม่ก็เชื่อเธอที่แท้แล้วเด็กหญิงสามารถตามหาเพื่อนตัวน้อยของเธอที่หายจากกันไปนานได้สำเร็จ